คน7ลักษณะต่อไปนี้นะคะเราควรที่จะหนีไปให้ไกลๆค่ะข้อที่1คนประเภทนี้นะคะเป็นคนที่ส่งพลังด้านลบให้คนอื่นตลอดเวลาคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะมีออร่าเป็นของตัวเองอยู่แล้วส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเสน่ห์เฉพาะตัวตั้งแต่เกิดก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะมาจากความคิดและก็ทัศนคติของคนคนนั้นเคยได้ยินคำพูดหนึ่งไหมคะว่าถ้าเราคิดอะไรเราก็จะแสดงความรู้สึกแสดงการพูดแล้วก็การกระทำแบบนั้นออกมาดังนั้นนะคะคนที่ชอบหงุดหงิดคนที่ชอบโกรธอารมณ์เสียหรือว่าเศร้าอย่างไม่ได้มีเหตุผลตลอดเวลาเพราะในใจของเขาก็จะคิดแต่เรื่องแย่ๆที่มันทำให้เขาไม่มีความสุขหรือเป็นคนที่ส่งพลังในด้านลบออกมาให้คนอื่นนั่นเองความน่ากลัวก็คือพลังด้านลบเนี่ยมันติดต่อได้ง่ายกว่าที่คิดนะคะแค่ต้องมีสังคมร่วมกันเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันร่วมวงสนทนาด้วยกันทุกวันมันก็อาจจะส่งผลให้จิตใจของเราหม่นหมองตามไปด้วยซึ่งในระยะยาวอาจจะทำให้มีอาการซึมเศร้าก็ได้นะคะซึ่งในสถานการณ์ช่วงนี้เนาะการคิดบวกมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากวิธีการเอาตัวรอดก็คือคุณจะต้องตีตัวออกห่างตีตัวออกมาอย่าเถียงอย่าสนใจไม่อย่างนั้นนะคะเขาก็จะเหมือนกับหลุมดำที่พร้อมจะดูดกลืนคุณเข้าไปเป็นพวกเดียวกันในเคสที่ดันเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นคนในครอบครัวที่ตัดกันไม่ได้ก็พยายามคุยแบบกลางๆพอพยายามเลี่ยงหัวข้อที่ทำให้เกิดการทะเลาะมากที่สุดนะคะมาข้อที่2คนประเภทที่2ก็คือเป็นประเภทที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแต่ไม่เคยหันมามองตัวเองเลยคนประเภทนี้นะคะทำให้คนเหนื่อยใจได้ยิ่งกว่าคนที่คิดลบอีกก็คือนี่แหละคนขี้แซะชอบวิพากษ์วิจารณ์คนรอบข้างเก่งมีใครเดินผ่านหน้านะมีข่าวเลื่อนผ่านหน้าฟีดต้องขอให้ได้ด่าวิจารณ์แบบเสื้อผ้าหน้าผมตลอดนิสัยฐานะของคนคนนั้นโอ้วิจารณ์ไปนู่นไปนี่ไม่ได้วิจารณ์นอนไม่หลับแต่ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะพอๆกับเขาหรือว่าแย่กว่าเขาด้วยซ้ำแต่เป็นไปได้นะว่าติดนิสัยไปแล้วนิสัยที่ไม่สามารถมองหาข้อดีในตัวคนอื่นได้และก็พยายามหาจุดด้อยเพื่อกลบปมของตัวเองนั่นเองแล้วก็เชื่อเถอะนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาวิจารณ์คนอื่นต่อหน้าคุณได้เขาก็เอาคุณไปนินทาลับหลังกับคนอื่นได้เหมือนกันคุณจะต้องแยกก่อนว่าคนที่หวังดีกล้าเตือนกันตรงๆว่าทรงผมเนี้ยมันไม่เข้ากับหน้านะเสื้อผ้าสไตล์เนี้ยมันไม่เข้ากับรูปร่างนะหรือว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันไม่เข้ากับบุคลิกอ่ะคือกับคนที่ตั้งใจจะกัดคนที่ตั้งใจจะกัดกับคนที่เตือนตรงๆมันไม่เหมือนกันคนที่ตั้งใจจะกัดก็จะขุดแต่ข้อไม่ดีมาว่าทำให้เราอับอายมันต่างกันนะคะคนกลุ่มแรกเนี่ยพูดเพราะหวังดีและไม่ใช้คำหยาบคายแต่คนกลุ่มหลังไม่ได้อยากให้คุณปรับปรุงตัวเองอะไรหรอกแค่อยากลากมาด่าและก็เหยียบเท่านั้นค่ะเอาง่ายๆว่าอยู่กับคนไหนแล้วทำให้คุณอึดอัดเวลาคุยกันแทบไม่เคยได้ยินเขาชมใครมีแต่ด่ามีแต่วิจารณ์เสียหายๆนะคะเผลอๆบางทีคุณก็โดนหางเลขไปด้วยแต่ได้แต่ยิ้มแห้งๆเก็บความโกรธเอาไว้ในใจแค่นี้ก็ถอยออกมาตั้งหลักจะดีกว่านะคะคนที่มองโลกนี้บวกให้คำชมดีๆกับเรายังมีอีกเยอะอย่าไปทนกับความท็อกซิกแบบนี้เลยค่ะพยายามอยู่ห่างๆนะคะมาที่คนประเภทที่3กันบ้างค่ะคนประเภทนี้คือคนที่ทำให้คุณเสียเวลาไปฟรีๆโดยเปล่าประโยชน์นะคะคือมนุษย์เนี่ยมีเวลาอยู่บนโลกนี้อย่างจำกัดน้อยคนที่จะอยู่ได้ถึง100 ปีด้วยซ้ำอีกทั้งเวลาช่วงวัยรุ่นและวัยทำงานมันก็ช่างแสนสั้นนักดังนั้นค่ะเวลาของทุกคนมีค่าคุณควรที่จะใช้กับคนที่คุณอยากอยู่ด้วยอยากจะคุยด้วยคุยแล้วรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นทำงานด้วยกันก็ได้งานเป็นรูปเป็นร่างแต่คนรอบตัวบางคนนะคะที่เราเผลอรับเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขากลับไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยตรงกันข้ามทำให้เราต้องมาเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เหมือนเอาเวลาไปทิ้งฟรีๆถึงพูดไปก็เหมือนกับหูทวนลมอยู่ดีไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้สนที่จะปรับปรุงอะไรทั้งสิ้นโอ้โหท้อมากคนแบบเนี้ยลักษณะที่มีร่วมกันของคนเหล่านี้ก็อย่างเช่นใช้ชีวิตชิลๆจนบางทีเนี่ยกลายเป็นดูเฉยๆเรื่อยเปื่อยถ้าชิลกับชีวิตตัวเองคนเดียวไม่ว่าหรอกแต่เวลาที่นัดเจอคนอื่นนะคะหรือว่าต้องทำงานร่วมกับคนอื่นบางทีนัดก็มาสายชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงคนพวกนี้จะไม่ค่อยเคารพเวลาของคนอื่นพอมาถึงก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะทำงานทันทีมาถึงก็เรื่อยๆเปื่อยๆเอื่อยๆอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะคือถ้าเป็นไปได้ลดระดับสถานะหรือว่าตัดออกจากชีวิตไปได้ก็ดีนะ
แต่ถ้าตอนนี้ยังเลี่ยงไม่ได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานกลุ่มในมหาวิทยาลัยก็ต้องกำหนดลิมิตให้มันชัดเจนไปเลยว่านัดแล้วห้ามเลทประชุมครั้งนี้จะต้องได้ข้อสรุปอะไรบ้างหากจำเป็นที่จะต้องแฮงเอาท์ก็ไปเป็นกลุ่มก็จะได้ปลีกตัวออกมาง่ายๆเป็นต้นนะคะต่อมาคนประเภทที่4ก็คือคนที่ชอบอิจฉาขี้อิจฉาเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองไม่ได้จะต้องหาเรื่องแซะตลอดจ้าคือข้อนี้นะคะน่าจะเป็นขั้นกว่าของคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอีกคือบางครั้งคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็อาจจะไม่ได้อาฆาตมาตร้ายอีกฝ่ายขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ปากไวไงไม่ได้คิดกลั่นกรองคำพูดจึงทำให้คนฟังเสียใจได้แต่สำหรับคนประเภทนี้นะคะคืออิจฉาริษยาอย่างจริงจังกับคนที่หน้าตาดีฐานะดีประสบความสำเร็จค่ะส่วนใหญ่ก็เพราะว่าตัวเองมีปมด้อยอยากจะไต่ไปให้ถึงคนเหล่านั้นแต่ทำไม่ได้จึงได้แต่แซะได้แต่ด่าใช้คำหยาบคายเหยียดเข้าไปวันๆทั้งที่ในใจจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วก็อยากจะเป็นแบบเขานั่นแหละแต่ตัวเองไม่มีความสามารถไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถวาสนาไม่ถึงนั่นเองคือคนที่ต้องริษยาคนอื่นนะคอยจิกกัดคนอื่นตามไม่เลิกเนี่ยก็นับว่าเป็นคนที่น่ากลัวเหมือนกันเพราะพื้นฐานเขาไม่ใช่คนที่มีความสุขกับตัวเองและก็เลือกที่จะส่งความเกลียดชังเป็นวิธีการแก้ปัญหาแม้ในตอนนี้คนที่เขาอิจฉาริษยาอาจจะไม่ใช่คุณแต่ถ้าสักวันหนึ่งคุณหล่อขึ้นสวยขึ้นรวยขึ้นมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานมากขึ้นแล้วจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าคุณจะไม่ตกเป็นเป้าหมายรายต่อไปจะจบที่การแซะอย่างเดียวหรือว่าจะแกล้งขัดขาให้ล้มล่ะเราก็ไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมคะดังนั้นถ้าจะเซฟทั้งสุขภาพจิตและชีวิตของตัวเองก็ค่อยๆถอยห่างแล้วก็นำคนประเภทนี้ไปให้ไกลจากชีวิตจะดีกว่าค่ะอย่าไปคบกับคนที่ฉุดรั้งคุณให้ลงต่ำไปเลยนะคะมันเหนื่อยและก็น่าระแวงมากๆค่ะต่อมาคนประเภทที่5นะคะคนที่ชอบรับบทเป็นเหยื่อชอบผลักความผิดให้คนอื่นตลอดคือคนพวกนี้นะคะขอแปะป้ายเลยว่าเป็นนางงูพิษเป็นไอ้งูพิษใครไม่มีนะคะใครไม่มีในชีวิตถือว่าโชคดีมากแต่ถ้าเผลอรับเข้าแก๊งเนี่ยบอกได้เลยว่าซวยมากสำหรับใครที่เวลามีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือว่าแค่คุยไม่ตรงกันจนเผลอแสอารมณ์ไปบ้างไอ้คนเนี้ยก็จะไปฟ้องคนอื่นว่าตัวคุณเนี่ยทำร้ายเขาส่วนตัวเองก็รับบทโอ้โหพระเอกหรือว่านางเอกไม่สู้คนเป็นเหยื่อที่แบบโอ้โหน่าสงสารบิดเบือนเรื่องที่เกิดขึ้นจริงไปซะ180องศาหรือว่า360องศาเลยก็ว่าได้กลับดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำได้หน้าตาเฉยมากงงมากแม่แบบนี้ก็ได้เหรอจ๊ะนะคือนอกจากสเกลของการไม่ลงรอยกับคนอื่นแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เวลาที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะพวกเขาจะต้องหาคนผิดที่ไม่ใช่ตัวเองไว้ก่อนโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองจ้าซึ่งบางเรื่องก็เขานั่นแหละต้นเหตุตัวนี่แหละคือต้นเหตุแต่ทำแบบนี้ก็เพราะไม่อยากที่จะรับผิดชอบการกระทำที่ก่อเอาไว้ไงล่ะคะต่อมาค่ะคนประเภทที่6คนประเภทนี้เป็นคนที่ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นนอกจากตัวเองค่ะคือมนุษย์เนี่ยมีหลากหลายมากจริงๆค่ะที่อาจจะไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีจากครอบครัวหรือว่าที่บ้านลำบากจนต้องเห็นแก่ตัวเพื่อเอาตัวรอดไม่ว่าจะเหตุผลอันใดก็ตามนะคะที่มันหล่อหลอมให้ปัจจุบันพวกเขาไม่สนใจใครเลยนอกจากตัวเองเอาแต่ใจขั้นแบบสุดอะไรก็ต้องเป็นไปตามความต้องการของตัวเองเท่านั้นโลกไม่ได้หมุนรอบดวงอาทิตย์หรอกนะคะแต่หมุนรอบพวกเขานี่แหละถ้าเป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องที่สถานะพอเตือนกันได้ก็ยังดีแต่ถ้าคนที่เจอเนี่ยเป็นหัวหน้าล่ะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องล่ะต้องบอกเลยว่านรกชัดๆนรกกำลังรออยู่ค่ะคือก็จริงนะคะที่ว่าเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่คุณจะรู้ว่าในชีวิตของคนทำงานทั่วไปไม่ค่อยมีใครใส่ใจใครจริงๆนักหรอกแต่เขาก็ไม่มานั่งบ่นมาบงการว่าคุณจะต้องเป็นยังไงนะคะหรือว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางถึงขนาดนั้นบางคนก็เรียกว่าเขาคันเห็นแก่ตัวเลยก็ว่าได้นอกจากจะต้องทำตามใจทุกอย่างแล้วเนี่ยยังพยายามเอาเปรียบฉกชิงผลประโยชน์จากอีกฝ่ายตลอดเวลาเพราะเขามองว่าตัวเองสำคัญที่สุดถ้าเลี่ยงได้หรือว่าตัดออกจากชีวิตได้ก็ควรทำนะคะแต่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ที่อยู่บ้านเดียวกันเมื่อโตรับผิดชอบตัวเองได้แล้วก็ควรที่จะแยกบ้านเพราะการอยู่ร่วมกันมันจะยิ่งบั่นทอนชีวิตของคุณไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะต่อมาคนประเภทที่7นะคะคนประเภทที่7คือคนที่ย่ำอยู่กับที่ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยทำให้คุณผิดหวังอยู่ตลอดนะคะคนที่อยู่กับที่พยายามหนีออกห่างเหมือนกันค่ะข้อสุดท้ายนี้นะคะข้อนี้คือ
เรียกว่าเป็นความท็อกซิกที่เบาบางที่สุดแต่มันก็ยังทำให้ชีวิตของคุณถอยหลังอยู่ดีจะบอกว่าเป็นลูเซอร์ก็ได้นะคะเพราะคนเหล่านี้เหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีชีวิตก็ยังย่ำอยู่กับที่ไม่มีการพัฒนาความสามารถใดๆไม่มีการพัฒนาทักษะของตัวเองเลยใช้ชีวิตไปวันๆใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยยิ่งคนคนนั้นเป็นคนที่สำคัญกับเรานะอย่างเช่นพี่น้องเพื่อนสนิทโดยเฉพาะถ้าเป็นคนรักที่เราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยแล้วก็แต่ถ้าเขาไม่กระตือรือร้นที่จะมีอนาคตร่วมกันกับเราเลยทำให้เราผิดหวังแล้วก็เหนื่อยใจได้ง่ายๆอันนี้ก็ไม่ไหวนะคะก็เข้าใจแหละนะว่ามนุษย์ทุกคนมันไม่เพอร์เฟกต์เราจะไปคาดหวังให้ทุกคนทำตามความต้องการของเราก็ไม่ได้แต่อย่างน้อยๆค่ะคนเรามันก็ต้องขยับไปข้างหน้าบ้างจริงไหมโอเคค่ะสรุปนะคะถ้าเกิดว่าคนใกล้ชิดของคุณเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะทั้งเตือนทั้งดุทั้งด่าทั้งว่าแล้วก็ไม่ยอมฟังหากเป็นคนนอกก็อาจจะต้องยอมปล่อยมือแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวก็ต้องหาทางช่วยกระตุ้นก็สนับสนุนเขาไปเรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะคิดได้แล้วก็ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างกับชีวิตของเขานั่นเอง